สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราอยู่ที่วัดเขาตะเกียบนะคะ ก็จะมีวัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นวิวทะเลนะคะทะเลอีกแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็มีร้านอาหารแต่ว่าตรงนี้คนเยอะมากบอกเลยอันนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะสกู๊ปก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนเป็นจุดเช็คอินอะอีกที่หนึ่งของหัวหินเนาะแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าคนเยอะเหลือเกินงั้นเดี๋ยวเราพาไปชมวัดดีกว่าวัดน่าจะไม่ค่อยมีคนก็จะมีเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่บอสซานหนึ่งในนั้นก็มีเราแต่ว่าวัดอะเดี๋ยวเราไปดูข้างในวัดมีอะไรอยากกินกาแฟด้วยดินี่อยากบอกว่าบรรยากาศดีมากไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอีเกีย อ
าเดินไปดูทางขึ้นจุดชมวิวบัดซานไม่ขึ้นไปดีกว่าเนาะเพราะว่ามาคนเดียวชมแค่นี้ก็ได้มั้งงานคลิปนี้ขอจบไปกับภาพบรรยากาศวิวทะเลบนวัดเขาตะเกียบนะคะนี่ไปแล้วนะไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรอติดตามนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ